สวัสดีตอนสาวค่ะทุกคนการพามาเบิงถนนหน้าบ้านโอ้จืนเบิ่งฝนตกแห้งตกเบิดคืนตกมานี่หลายมือละ3-4 มือหามือติดกันละอยู่บ้านนี่โอ้เบิ่งถนนทางเขาหมู่บ้านอากาศเช้าตอนนี้ก็มีแดดลำไรแต่ขาดว่าฝนน่าจะตกมาอีกอันนี้ทางไปหน้าทางออกมาหน้าเขาเจ้าทุกคนเบิ่งยุคนี้สมัยนี้มันยังมีอยู่บ่แนวนี้หมูปิ้ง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 3 ขาหมูหวาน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 โอ้มีแดดออกแล้วไปเราสิไปเฮ็ดกับข้าวกันเฮ็ดหยังเนาะกินเช้ามื้อนี้เนาะดอกชวนชมอันนี้ต้นหญ้าพี่หมอบหรือว่ามายาลาบเกิดเองตามธรรมชาติจืดแห้งฝนมันตกแห้งเบิ่งทุกคนเบิ่งอันจืนภาษาไทยแปลว่าแฉะโอ้น่ะเบิ่งซักผ้าแต่ว่านมันก็บ่แห้งตากเมื่อวานเบิดมือตากมื้อนี้อีกแดดออกมาจักหน่อยล่ะเห็นแดดจักหน่อยก็อุ่นใจมื้อนี้ฟ้าแปรนอยู่เนาะใหญ่เนาะเป็นทำได้หนูว่านี่ยังส่งเป็นอยู่แต่ว่าหันเป็นในข้าวเดียวเฮ็ดหยังให้ไก่ฮะ ย่ำต้นกล้วย ต้นกล้วย ย่ำต้นกล้วยเฮ็ดอาหารให้ไก่ โอ้เอา ไก่ สิ สิได้ บ่ กินแซ่บ ต้องเกลือเขาก็ได้ดิซั่นนี่ ๆใส่แค่ต้นกล้วยกับห้ามอ่อน อืม ต้นกล้วย10 ส่วนห้ามอ่อน3 ส่วน โอ้ ซ้ำนี่ก็เลี้ยงไก่ได้แล้ว ประหยัดต้นทุนเอาลงไปอีก ไก่ออร์แกนิกไม่ใช้หัวอาหารเลยแค่นี้ไก่ก็อ้วน นี่เบิ่งอ้วนบ่อ้วนอีดำจนเนี้ยงบ่เคยลดเถื่อ งานกินกับไก่กับไก่ เฮ้ยสวนก็หกหน้าฝนสวนสิหกแน่เพราะว่ามันใหญ่ไว้แล้วมันจืดมันเข้าไปเฮ็ดหยังบ่ได้ในสวนใหญ่แล้วก็บ่ได้เข้ามันก็เลยเบิ่งหกไปเอาไปเฮ็ดกับเขาวกันตอนนี้เฮาก็เตรียมมื้ออื้อก่อนเดี๋ยวเฮาจะไปแกงมื้ออื้อกันใส่เกลือนิดหน่อยในการจะใส่มื้ออื้อลงไปเลย
อัน เฮ็ดบ่ต้องอันนี้ดอกเฮ็ดกินเสาซื้อเฮ็ดกินเฮือนเจ้าของบ่ต้องไอ้อิหยังหลายครัวเนาะครัวหรือว่าแกงกันเนี่ยเฮ็ดง่าย